IoT Software Development นะครับก็จะเป็นส่วนของการเขียนโปรแกรมเนี่ยเพื่อสั่งงานให้ติ่งหรือว่าอุปกรณ์เนี่ยทำการควบคุมสื่อสารนะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเนี่ยฝังไปในอุปกรณ์ที่เราจะเรียกว่าเฟิร์มแวร์อย่างเช่นพวกโทรศัพท์ iPhone เนี่ยมักจะมีการอัปเกรดพวกซอฟต์แวร์เนี่ยหรือว่าเราจะเรียกเขาว่าเฟิร์มแวร์เนี่ยอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการถูกแฮ็กหรือว่าลดแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพวกเซ็นเซอร์อะไรบางตัวอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของฮาร์ดแวร์นะครับว่าเขาสามารถที่จะทำการอัปเกรดให้กับกล้องถ่ายรูปเนี่ยได้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ในการแก้ไขปัญหาอย่างเช่นเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแสงเซ็นเซอร์แสงหรืออะไรอย่างนี้ในการเขียนซอฟต์แวร์เนี่ยจะช่วยแก้ไขปัญหาส่วนนี้ได้นะฮะเขาก็ใช้ในการต่อสาย USB เนี่ยแหละฮะแล้วก็เชื่อมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็อาจจะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่คอยอัปโหลดข้อมูลลงในเฟิร์มแวร์ตัวนี้นะครับในภาพนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการอัปเกรดเฟิร์มแวร์กับทีวีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ Samsung เขาก็จะใส่เฟิร์มแวร์เนี่ยลงในอะไรครับในเราจะเห็นภาพตัวฟ้าในมือก็คือแฟลชไดรฟ์นั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยเขาก็จะเป็นเลื่อนไปถึงเมนูแล้วก็ทำการเลือกกด yes มันก็จะทำการอัปเดตให้อัตโนมัติเลยครับต่อมาก็จะเป็นส่วนของการอัปเดตเฟิร์มแวร์แบบของสมาร์ทโฟนนะครับเรียกว่าเป็นแบบ OTA แบบไร้สายเราก็จะที่เราเคยใช้เนี่ยก็คือถ้าเราต้องการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยสังเกตดูดีๆว่าเราจะไม่ได้ใช้สาย USB แต่เราจะเป็นแบบต่อ Wi-Fi หรือต่อ 4G นะครับแต่ถ้าจะให้ดีที่จะต่อตัว Wi-Fi ไว้นะครับถ้า 4G บางทีมันจะกินพวกแบนด์วิดต์ข้อมูลเยอะเพราะว่าซอฟต์แวร์เนี่ยตัวเนี้ยมันจะกินขนาดข้อมูลเนี่ยจำนวนมากนะฮะ อันนี้ก็จะคุยกันเรื่องภาษาที่ใช้ในการพัฒนานะครับก็จะเป็นในภาพนี้มีภาษา C ภาษา Python Node.js Java ตัว Node.RED Ruby on Rails Hadoop PHP Golang ASM ก็มาจากตัวภาษา Assembly นะครับซึ่งเป็นภาษา Machine สมัยรุ่นแรกๆเลยทุกวันนี้ถ้าใช้ภาษา Assembly เนี่ยในการเขียนโปรแกรมก็ยิ่งทำให้การเขียนโปรแกรมเนี่ยเร็วขึ้นฮาร์ดแวร์ทำงานดีขึ้นแต่ว่าเขียนยากมากเลยนะครับอันนี้เขาก็ทำการสรุปว่าในการเขียนโปรแกรม IoT ลงฮาร์ดแวร์เนี่ยตัวไหนนิยมสุดก็เป็นพวกภาษา C นะครับในส่วนของตัวเขียนลง Gateway ก็จะนิยมใช้ภาษา Java ส่วนของ IoT Cloud ก็นิยมใช้ Java เช่นกันนะครับเบื้องต้นในภาษา C นะครับ เขาก็เป็นภาษาที่นิยมเขียนกันมากเลยเพราะภาษา C เป็นภาษาระดับกลางเรามาคุยเรื่องภาษาโปรแกรมมันจะมีกลางพูดผิดมันจะมีตั้งแต่ระดับล่างก็คือภาษาฮาร์ดแวร์เลยนะฮะอย่างเช่นพวกภาษา Assembly เป็นภาษาที่มนุษย์เข้าใจยากที่สุดเลยแล้วก็ภาษาระดับกลางก็จะเป็นพวกภาษา C นะครับต่อมาก็จะเป็นภาษาระดับสูงอย่างเช่นภาษา SQL ภาษา SQL เนี่ยพูดง่ายแต่ว่าพอแปลงคุยกับพวกเครื่องฮาร์ดแวร์เนี่ยมันกลับคุยได้ยากที่สุดนะครับเขาก็เลยนิยมใช้ภาษา C เนี่ยมากที่สุดในการที่จะใช้พัฒนาตัวพวกฮาร์ดแวร์นะครับในภาพ
ข้างด้านขวาเนี่ยก็คืออย่างเช่นเขาพัฒนาตัว Arduino ว่าภาษา C กว่ามันจะเข้าไปอยู่ในชิป Arduino เนี่ยมันจะต้องไปเจออะไรบ้างนะครับเขาต้องแปลงไว้เป็นตัว hex data เสร็จทำยังไงถึงจะอัปโหลดขึ้นได้มันก็จะต้องมี Arduino Dudi นะครับซึ่งมันจะมีหลายขั้นตอนไม่ใช่ว่าเขียนโปรแกรมปุ๊บคอมไพล์ปั๊บแล้วก็โยนขึ้นเลยปรากฏว่าพวกฮาร์ดแวร์เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะอ่านได้มันจะต้องทำการที่จะอ่านเป็นเลขค่าฐาน16อีกทีนะครับต่อไปเป็นภาษา Python นะครับ Python เป็นภาษาที่นิยมมากๆเลยเด็กรุ่นใหม่ตอนนี้รู้สึกจะเด็กม.6 นะที่มีการเขียน Python เป็นวิชาหนึ่งเลยนะครับเป็นวิชาที่การเขียนโปรแกรมมิ่งนะฮะแต่ถามว่าเขามาเขียนลง IoT ไหมก็ยังไม่ถึงแต่เขาเขียนในระดับเรื่องการนะที่ผมเข้าใจเขาดึงข้อมูลอะไรอย่างนี้กันมากกว่าในระดับมหาลัยจนถึงนักวิจัยระดับสูงนิยมใช้ Python ในการทำพวกdata science นะฮะภาษา Python เป็นภาษาที่มีความสวยงามมากแล้วก็เขียนค่อนข้างง่ายนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าลอจิกที่เราเขียนเนี่ยแล้วก็การจัดเรียงการเขียนโปรแกรมเนี่ยดีไหมเขาก็นิยมใช้ Python เนี่ยในการที่จะเขียนโปรแกรมลง Raspberry Pi นะครับเพื่อที่จะทำการทดลองแล้วก็สั่งงานให้มันทำงานตามที่ Python สั่งนะครับต่อมาก็คือภาษา Node.js นะครับ Node.js เขาสามารถที่จะเขียนลงได้ทั้ง Arduino ทั้งตัว Raspberry Pi นะครับแต่ตะกี้นี้จริงๆทุกภาษาเนี่ยสามารถที่จะพอร์ตมาใช้กันได้ภาษา C ก็จะมาใช้กับ Raspberry Pi ก็ได้หรือว่าตัว Python ก็สามารถเขียนลงในตัว Arduino ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าไปเริ่มเฟิร์มแวร์เนี่ยเราจะต้องใช้ตัวอะไรในการเริ่มเฟิร์มแวร์มันอย่าง Node.js เนี่ยเป็นภาษาที่คนนิยมใช้กันมากเลยนะครับมันสามารถเอาไปต่อยอดเป็นพวกภาษา React อะไรอย่างนี้กันได้นะฮะอันนี้เขาก็มีเป็นภาพ Arduino ทำการคุยกันทาง MQTT ผ่าน Node Server นะครับซึ่งผ่าน Mosca ก็จะเป็นโบรกเกอร์เป็น Mosca เนี่ยก็จะเป็นตัว Node.js ตัวหนึ่งเหมือนกันเขาก็จะคุยผ่าน Front End ทำให้เราสามารถที่จะคอนโทรลได้ผ่านพวก Node.js ได้ครับต่อไปเป็นภาษา Java ครับภาษา Java จริงๆที่เคยได้ยินว่าเป็นภาษาที่นิยมเขียนลงในอุปกรณ์มากที่สุดเลยเพราะว่าในยุคสมัยที่เมื่อประมาณ20 ปีก่อนก็จะเป็นการเขียน Java to Mobile Edition พูดง่ายก็คือเขาจะเขียน Java ลงในโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับในการเขียนโปรแกรม Java ลงบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันทำให้จำนวนการเขียนอุปกรณ์ลง device เนี่ยจำนวนมากเลยถ้าใครเกิดก่อนยุคเมื่อ20 ปีก่อนก็จะได้เล่นเกม Java บนเครื่องโนเกียอะไรเงี้ยครับแต่ถามว่ายุคใหม่เขียน Java ลงบน embedded device ได้ไหมเขียนได้นะครับแล้วมันออกพอร์ตออกอะไรพวกนี้ได้ด้วยต่อมาก็จะเป็น IDE นะครับความหมายก็คือ Integration Developer พวกนี้เขาก็จะเป็นตัวที่จะรวมฟังก์ชันในการที่จะเขียนโปรแกรมนะครับผมก็จะเน้นโดยยอดนิยมมา2ตัวละกันก็คือตัวเบอร์1กับเบอร์2นะครับก็คือ Arduino IDE กับตัว Raspbian นะครับตัว Arduino IDE ตัวนี้เขาถูกสร้างขึ้นมาเป็นภาษาเขาสร้างด้วยภาษา Java ครับภาษา Java มีดีอย่างไร
เขาสร้างมาเพื่อให้มันรันได้กับทุก OS นั่นเองก็คือภาษา Java ถามว่าภาษา C รันได้กับทุก OS ไหมก็รันได้กับทุก OS เหมือนกันมันสร้างได้ง่ายกว่าเขาก็เลยทำตัวนี้สร้างด้วยภาษา Java แต่เวลารันโปรแกรมเนี่ยเขารันด้วยภาษา C นะครับตัว Arduino IDE เนี่ยมันมี tool มีเครื่องมือเนี่ยเยอะมากนะครับซึ่งตัวนี้เป็น Open Source แจกจ่ายฟรีแต่หลายคนก็นิยมเอาไปเหมือนกับผนวกรวมกับตัวพวก IDE อย่างเช่นตัว Visual Studio สามารถทำให้เราไปเขียนตัว Arduino เนี่ยบน Editor ตัวอื่นได้นะครับอย่างเช่นตัวพวก Sublime อะไรอย่างนี้เขาก็เลยแต่ว่าใช้ Engine เนี่ย Engine ก็คือตัว Arduino IDE นะครับในภาพนี้เป็นตัวพล็อตกราฟอย่างเช่นเป็นวัดเซนเซอร์วัดค่านะครับมันก็จะพล็อตเป็นกราฟขนานกันกับเวลานะครับต่อมาตัวนี้เป็นตัว Raspbian นะครับ Raspbian ก็จะเป็น OS ของตัว Raspberry Pi พูดง่ายทุกครั้งที่ซื้อบอร์ด Raspberry Pi มาเนี่ยเราก็จะต้องทำอะไรต้องทำการเอาเฟิร์มแวร์หรือ ISO เนี่ยที่เป็นของ Raspberry Pi เนี่ยทำการที่จะเขียนลงแผ่น micro SD จากนั้นก็มาใส่ลงในแผ่นตัวบอร์ด Raspberry Pi นะครับแล้วจากนั้นเราก็ทำการ config Raspberry Pi ให้มันทำงานตามที่เราสั่งพูดง่ายเหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนึงเลยฮะมันจะไม่เหมือนตัว Arduino ตะกี้นี้นะครับแต่ราคามันก็แพงขึ้นแต่ถามว่ามันเก่งเท่าคอมพิวเตอร์ที่เป็น PC อะไรไหมมันก็ยังไม่ถึงครับแต่ว่ามันก็ราคาคุ้มค่ากว่าไปซื้อ PC สรุปนะครับก็คือในเรื่องบอร์ดเนี่ยเราจะต้องทำการเขียนเฟิร์มแวร์ลงอุปกรณ์แต่เราต้องเข้าใจในเรื่องการเชื่อมต่อกับบอร์ดพัฒนาเนี่ยในสิ่งที่เราพยายามการสนใจว่าแต่ละบอร์ดเนี่ยมันทำงานอย่างไรก็คือสิ่งที่เราต้องไปศึกษาเลยก็คือตัว pin out หรือว่าเราพูดง่ายซื้อบอร์ดมาบอร์ดหนึ่งเลยวิธีที่เราจะรู้วิธีการใช้งานของมันสมมติไปซื้อบอร์ด Raspberry Pi มาเลยแล้วก็เราก็ไปค้นใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่า pin out แล้วก็ Raspberry Pi สมมุติเป็นรุ่น B บวกเป็นรุ่น Raspberry Pi 2 ก็คีย์ให้ครบเลยแล้วกด Google แล้วก็มี pin out แล้วก็กดปุ่มมันก็จะโชว์ว่าหน้าจอของการใช้ pin out ของ Raspberry Pi เนี่ยเป็นอย่างไรขาไหนใช้ได้ขาไหนเป็นขาทำอะไรนะครับก็ขอจบการบรรยายบทนี้เท่านี้ครับ